สวัสดีสมาชิกเพจเขาชันรีสอร์ทรวมทั้งลูกค้าของเขาชันรีสอร์ททุกท่านนะครับวันนี้ห้องหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือชื่อเรือนจิกน้ำนะครับตรงนี้เป็นเรือนจิกน้ำมาดูกันครับสำหรับเรือนจิกน้ำก็เป็นบังกะโรริมน้ำนะครับมีระเบียงยื่นไปในน้ำชมวิวเกาะ4เกาะ5ได้อย่างสวยงามด้วยนะครับที่ชื่อเรือนจิกน้ำก็เพราะว่าเรือนหลังนี้กระท่อมหลังนี้สร้างไว้ที่ใต้ต้นจิกน้ำนะครับตรงนี้ก็เป็นชื่อป้ายกระท่อมนะครับชื่อเรือนจิกน้ำเมื่อเข้ามาเราก็จะเห็นประตูทางเข้านะครับประตูทางเข้าเดินเข้ามาเลยนะฮะเป็นกระจกบานเลื่อนครับกระจกบานเลื่อนเมื่อเข้ามาถึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนี้ก็เป็นเตียงเดี่ยวห้องเตียงเดี่ยวนะครับห้องเตียงเดี่ยวสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีทั้งตู้เย็นกาต้มน้ำร้อนนะครับทีวี32นิ้วทีวีลองเปิดทีวีดูนะครับทีวี32นิ้วตู้เย็นนะครับห้องนี้เป็นห้องปรับอากาศนะครับห้องปรับอากาศหรือว่า Air Condition หลังจากเราดูห้องนอนแล้วก็ออกมาที่ระเบียงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงสามารถที่จะเปิดผ้าม่านแล้วก็ประตูนี่เป็นบานเลื่อนนะครับกระจกบานเลื่อนเปิดออกมาก็เป็นระเบียงริมระเบียงนะฮะมีทางรีสอร์ทจัดเอามีโต๊ะไว้ให้นั่งเพื่อที่จะชมวิวทิวทัศน์อันงดงามของเกาะ4เกาะ5รวมทั้งวิวทะเลสาบด้วยนะครับกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งนะครับมาดูห้องน้ำภายในห้องน้ำก็อยู่ภายในตัวเรือนนะครับภายในตัวกระท่อมห้องน้ำก็มีเป็นชักโครกนะครับกระจกอ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะฮะมีฝักบัวนะครับนี่ก็คืออีกห้องหนึ่งของเขาชันรีสอร์ทนะครับคือเรือนจิกน้ำซึ่งห้องนี้ก็ราคา 1,200 บาทนะครับหากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ 1,200 บาทนี่รวมอาหารเช้านะครับสนใจที่จะเข้าพักจองห้องพักติดต่อได้ที่ 0924749366 เขาชันรีสอร์ทตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงครับและรอคลิปหน้าที่ผมจะแนะนำห้องถัดไปของเขาชันรีสอร์ทนะครับสวัสดีครับ